ดีนอกให้ตรงหมดเลยหมดละเนี่ยหมดแล้วเป็นหมดแล้วเด็กมาแล้วคุณนี่เป็นละน้ำใหม่เด็กน้อยน้องไปซื้อยาแก้ขัดยาแก้ปวดซื้อแบบปล่อยลงเนี่ยสองขาเลยลินดากับเขาพอเนี่ยเกิดแล้ว
Yo, dale.